ครับผมวัดละนะครับจากช่องวัดละอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับทีนี้เรามาดูบอดี้1:6 PVC นะครับที่เราลองทำเองเพื่อเอามาใช้นะครับกับโปรเจกต์โคลนทูเปอร์นะครับหรือถ้าหลายๆคนอยากลองเอาไปทำนะครับสายโมหรือสายแบชนะครับชุดผ้าผมว่าก็เป็นทางเลือกนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะซื้อบอดี้จากท้องตลาดนะครับเป็นการประหยัดเงินแล้วก็ได้บอดี้ที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่หรืออ้วนหรือผอมอะไรเงี้ยครับเราสามารถที่จะทำเองแก้ไขเองได้ก็จะประกอบไปด้วยนะขาที่เราทำมาก็คือเป็น PVC นั่นแหละครับ3ชิ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นข้อต่อ2จังหวะนะครับในส่วนของหัวเข่านะครับตรงนี้เป็นสรีระของคนนะครับไม่ใช่ดรอยก็อาจจะเป็นจำเป็นที่จะต้องพับได้เยอะนะครับเหมือนกับมนุษย์นะครับข้อเท้าก็เป็นบอลจอยนะครับเพิ่มองศาในการขยับนะครับในการโพสส่วนของแขนก็เหมือนเดิมครับเหมือนทุกๆครั้งเราก็จะใช้บอลจอย 2D ข้อต่อแพนแล้วก็ข้อต่อ2จังหวะอันใหม่ที่เราเพิ่งทำไปลำตัวก็จะมีผมจะทำเป็น2ส่วนนะครับแยกกันก็คือช่วงหน้าอกกับช่วงท้องนะครับก็เป็นบอลจอยต่อเข้าไปตรงนี้ปึ๊บนะครับก็จะเพิ่มองศาในการหมุนบิดตัวจริงๆแล้วนะครับถ้าอย่างหลายคนจะเอาไปทำไปโมใส่ชุดผ้าก็อาจจะมีข้อต่อบอลจอยอีกลูกหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับแต่ของผมจะทำเป็นทหารโคลนก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีข้อต่อตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นชุดเกาะคุมตรงนี้นะครับข้อต่อนี้ไม่ได้ใช้เราก็เลยไม่จำเป็นต้องทำเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มข้อต่อขาที่เราทำบอลจอยไว้นะเพิ่มองศาของการวางเบ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่นี้เราก็จะทะแยงขึ้นมาเป็นมุม45องศาเพื่อเพิ่มองศาในการกางขานะครับของฟิกเกอร์เราคือมันก็จะหุบขาได้ประมาณนึงนะครับแต่ว่าการกางขาของฟิกเกอร์มันก็จะเพิ่มองศาขึ้นได้อีกนะครับเผื่อใครทำท่าโพสประหลาดแบบมันก็จะเพิ่มองศาในการกางขาออกมาได้สำหรับใครที่จะเอาไปโมฟิกเกอร์ที่ต้องมีการแบบถอดเสื้อนะครับเราก็สามารถเอาอุปกรณ์สิวหรือเป็นมินิไกเดอร์นะครับแกะเป็นรอยของกล้ามเนื้อใส่ลงไปน่าจะดูสวยงามขึ้นนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่ลงไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีชุดมาคุมอีกทีนึงข้างในก็เท่ากับว่าดีเทลเราอาจจะไม่ได้เห็นประกอบแขนเข้าไปครับทีนี้เราก็จะได้บอดี้ของ1:6ที่เราจะเอาไปใช้ในงานไปโมไปทำเป็นโครงในหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำเองได้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากลองทำใช้เองดูตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็เป็นส่วนที่เราต้องเอาหัวมาติดก็จะมีคอกับส่วนหัวนะครับเราก็ต้องใช้บอลจอยอีก2ลูกส่วนมือก็ต้องติดเพิ่มนะครับเป็นมือฟิกหรือเป็นมือแอคชั่นฟิงเกอร์ที่เราเคยทำก็ได้นะครับถ้าเกิดใครขยันทำนิ้วก็สามารถทำแอคชั่นฟิงเกอร์อันเดียวคือมันสามารถดัดมือได้แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากทำก็ทำเป็นนิ้วฟิกแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนหลายๆอันหน่อยอาจจะเป็นมือจับอาวุธหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็จะเป็นหัว Jango Fett นะครับ1:6เดี๋ยวเราลองมาเทียบกับบอดี้ดูนะครับบอดี้ที่ผมทำอาจจะดูผอมไปสักนิดนึงนะครับถ้าเราต่อคอมาก็จะเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับพอใช้ได้เห็นไหมฮะถ้าใครชอบบอดี้ที่มันหนาๆหน่อยก็สามารถเอา PVC มาเพิ่มตัดเป็นรูปกล้ามเนื้อมาใส่ที่หลังได้นะครับเพิ่มรายละเอียด texture ของร่างกายลงไปตามความชอบเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับยังไงโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ